ตัวต้านทานตัวนี้ที่ผมใส่เข้ามาเนี่ยนะครับก็คือตัวต้านทาน50 โอห์มนะครับเป็นการชดเชยนะผมขนานกันขนานตัวต้านทานเป็นตัวต้านทาน100 โอห์มนะพอดีที่ร้านมีแค่100นะครับไม่ได้มีต่ำกว่านี้ก็เลยขนานกันนะครับขนานตัวต้านทานความต้านทานจะต่ำลงนะครับสูตรการขนานตัวต้านทานก็ตามในเน็ตเลยนะครับเดี๋ยวเราลองดูนะครับเดี๋ยวเราลองป้อนไฟใหม่อีกทีนะครับเดี๋ยวแหล่งจ่ายเข้ามานะครับแหล่งจ่ายบวกนะครับขั้วลบเข้ามานะครับตรงนี้นะครับก็คือตัวต้านทานตัวนี้แหละเราจะต่อกับแหล่งจ่ายเลยแหล่งจ่ายก็คือตัวนี้นะเดี๋ยวผมปิดอยู่นะครับผมปิดอยู่นะผมเปิด power supply เข้ามานะครับจากนั้นเดี๋ยวผมค่อยๆปรับนะครับปรับแรงดันขึ้นเป็น3 โวลต์นะครับแรงดันจะค่อยๆเพิ่มขึ้นนะครับเป็นตัวต้านทานแบบทดรอบนะครับค่อยๆขึ้นไปให้เขาไปอยู่ประมาณสัก 2.9 เดี๋ยวได้ยินเสียงอะไรตีดเดี๋ยวหรือว่ามันทำงานได้เดี๋ยว 2.9 เอา 2.9 ก่อนนะเปิดได้ไหมแต่มันเหมือนทำงานได้นะครับเดี๋ยวลองหลายๆแบบนะลองปิด power supply ก่อนนะครับลองป้อน3 โวลต์เข้ามาเลยนะครับเพราะว่าอะไรนะครับเพราะว่าอย่าลืมว่าจริงๆมันจะต้องตัดกราวโหลดกับกราวแรงจ่ายออกจากกันนะครับเวลาที่เราบิดสวิตช์เนี่ยทุกอย่างจะทำงานพร้อมกันหมดนะครับเหมือนจังหวะของเขามันไม่พร้อมกันอยู่สมมุติว่าเราเอากราวเข้ามาตรงนี้นะครับมันจะครบวงจรเลยทั้งที่เรายังไม่ได้เปิดเลยนึกออกไหมนะครับถ้าเราเปิดเนี่ยบางทีไฟตรงนี้มันมารอแล้วนะครับเวลาเราเปิดเนี่ยมันอาจจะผิดจังหวะเนื่องจากว่าค่าความต้านทานขารีเซ็ตเนี่ยมันเพี้ยนอยู่นะครับเดี๋ยวเราลองเปิดไว้รอนะครับเปิดไว้รอนะจากนั้นเราเปิด power supply เข้ามาเมื่อกี้เราตั้งที่ 2.9 โวลต์แล้วนะครับแรงจ่ายนะ3 2 1ปั๊บติดแล้วนะครับเห็นไหมแสดงว่า MCU ในส่วนของขารีเซ็ตเนี่ยเขาลีกอยู่แต่เขาไม่ได้ช็อตนะครับเขาลีกแต่ว่ามันยังพอชดเชยกระแสไฟฟ้าให้ได้เราเรียกว่าหลักการชดเชยกระแสนะครับแต่ถ้าเราปิดเนี่ยจะเปิดไม่ได้นะปิดแล้วเวลาเปิดจะเปิดไม่ได้ไหมครับเปิดไม่ได้นะครับเราจะต้องปิดแรงจ่ายก่อนนะครับเพราะว่าตำแหน่งตรงเนี้ยมันผิดอยู่นะครับตำแหน่งตรงเนี้ยเนี่ยจริงๆที่เราต่อแรงจ่ายมาตรงนี้เลยนะมันไม่ได้มันจะต้องต่อตรงนี้แต่เนื่องจากว่าผมไม่อยากบัตรกรีเยอะผมก็เลยหาบัตรกรีในจุดที่มันไม่ได้ใช้งานนะครับจริงๆผมถากตรงนี้ก็ได้ถากออกแต่ว่าไม่อยากทำนะครับกลัวเสียโฉมก็ลองหาจุดที่มันพอจะเป็นไปได้อะไรแบบนี้ไปก่อนนะครับก็สรุปว่าการชดเชยกระแสไฟฟ้านะครับมีความเป็นไปได้สมมติว่าตรงนี้มันช็อตอยู่ถ้าเราไม่ได้ชดเชยกระแสไฟฟ้าด้วยตัวต้านทานตัวนี้มาเนี่ยกระแสไฟฟ้าตรงนี้มันจะไม่พอนะครับไม่พอไปไบอัสมันจะไหลลงกราวเลยนะครับเพราะว่าตรงนี้มันพร้อมจะกินกระแสไฟฟ้ามามากอยู่แล้วกระแสไฟฟ้ามาเท่าไหร่มันไม่สนนะมันกินลงกราวก่อนเลยความต้านทานลงกราวตรงไหนก่อนมันกินได้มันก็กินไปเราจะเอาชนะจุดลีกได้ยังไงนะครับเราก็ต้องชดเชยกระแสไฟฟ้าเข้ามาพอชดเชยกระแสไฟฟ้าเข้ามาเนี่ย3 โวลต์หาร47 โอห์มเนี่ยผมใส่ตัวต้านทาน50 โอห์มนะไม่ใช่อีกแล้วเดี๋ยวเอา50นะครับ50 โอห์มนะครับ50 โอห์มนะครับเราก็เอา3 โวลต์นะครับหาร50เท่ากับ 0.06 เอาคูณ 1,000 นะครับคูณ 1,000 60 มิลลิแอมป์60 มิลลิแอมป์
ชดเชยมาให้ในระบบเลยคราวนี้60มิลลิแอมเนี่ยมันจะรั่วลงกาวไปอีก37โอห์มนะครับเราก็เอา3โวลต์เนี่ยนะครับหาร37โอห์มนะครับที่มันลงกาวไปนะครับเพราะว่าค่าความต้านทานหรือกระแสไฟฟ้าที่เข้ามาเนี่ยบางทีมันจะมีการเพิ่มขึ้นได้ลดลงได้นะครับเป็นค่าเฉลี่ยแต่ว่าทฤษฎีเนี่ยเขาจะให้มาประมาณนี้ก็คือสูตรของกระแสไฟฟ้าก็คือเอาแรงดันของแรงจ่ายหารด้วยความต้านทานที่มันผ่านนะครับส่วนตรงนี้37โอห์มเนี่ยนะครับตรงนี้นะเส้นเนี้ย37โอห์มเนี่ยเราก็เอา3โวลต์ตรงเนี้ยมาลบมาหารความต้านทานตรงนี้เราจะได้ปริมาณกระแสไฟฟ้าที่ไหลลงกาวตรงนี้ด้วยนะครับหมายความว่าตรงเนี้ยมันไหลลงกาวอยู่ที่37โอห์มแต่ว่ากระแสไฟฟ้าที่เข้ามาเนี่ยมันเข้ามาอยู่ที่50โอห์มเห็นไหม50โอห์มมันมากกว่า37เพราะฉะนั้นกระแสที่ตกค้างในระบบเนี่ยจึงตกค้างอยู่ประมาณสัก13โอห์มนะครับ13โอห์มก็เปรียบเสมือนว่าตรงเนี้ยมันยังเหลืออยู่นะครับมันยังเหลืออยู่ยังเหลือกระแสไฟฟ้าอยู่ไปไบอัสจึงทำให้ระบบข้างในเนี่ยเดินได้นะครับเนี่ยแหละเนี่ยคือคำตอบเลยนะครับที่ผมตัดสินใจไม่แทงไฟเนี่ยผมคิดว่าผมเห็นช่องที่จะทำได้ก็คือเป็นการชดเชยกระแสไฟฟ้าเข้ามาในระบบนะเพราะว่ากระแสไฟฟ้าไปไบอัสไม่พอนะครับมันไหลลงกาวไปแล้วเราจะต้องชดเชยกระแสไฟฟ้าเข้ามาด้วยตัวต้านทานที่ภายนอกแบบนี้นะครับเรารู้แล้วว่ามันเปิดได้แล้วแต่ว่าจังหวะการเปิดเนี่ยนะครับมันจะต้องมาพร้อมกับแรงจ่ายเลยปั๊บนะครับแบบนี้แบบนี้ได้แล้วนะครับเนี่ยเห็นไหมกดแสงได้ไหมแสงได้ไหมครับปิดแสงได้นะครับแบบนี้แต่ว่าถ้าเราปิดแล้วจะเปิดขึ้นไม่ได้นะเพราะว่าตำแหน่งที่เราเอามาใส่เนี่ยมันผิดนะครับมันผิดกระบวนการเขานะครับถ้าเราทดสอบแบบนี้มันได้เนี่ยเราก็ทำให้เรียบร้อยเหมือนเดิมนะครับจากนั้นก็ปิดฝาแล้วก็ใส่ฐานก็ใช้งานได้เลยแล้วเวลาปิดเปิดมันจะปิดเปิดได้ปกติเลยเพราะว่าตำแหน่งกราวหรืออะไรเนี่ยมันถูกต้องนะครับมันมีการตัดกราวนะครับตัดกราวพวกนี้นะครับผมปิดนะครับการตัดกราวเนี่ยนะครับมันเป็นจังหวะนะครับเวลาตัดกราวเวลาต่อกราวไอ้2ตัวเนี้ยนะครับมันจะพร้อมกันเลยนะครับไม่ใช่พูดผิดเวลาตัดต่อกราวของไอ้2ตัวเนี้ยนะครับมันจะทำคนละช่วงเวลาสมมุติว่าตัวนี้ต่อเนี่ยตัวนี้จะเปิดออกนะครับพอต่อเนี่ยไฟจะไหลเลยนะครับไหลเขาจะทำงานได้แต่พอเราปิดนะครับเลื่อนปิดเนี่ยตัวนี้จะจากตัวนี้แบบนี้นะพอเราปิดเนี่ยจะกลายเป็นว่าแบบนี้มันจะเป็นแบบนี้ไฟตรงนี้ก็จะไหลลงกราวแทนนะครับส่วนตรงนี้ก็ไม่ต่อกราวก็กลายเป็นว่าไฟไม่ครบวงจรนะครับประมาณนี้คล็อกแสดงว่าคล็อกไม่เสียนะครับคล็อกเนี่ยผมเอาตัวคล็อกของผมให้เลยเพราะว่าอะไรนะครับเพราะว่าคล็อกของเดิมของลูกค้าเนี่ยนะครับแต่คล็อกไม่เสียนะครับมันสกปรก สกปรกไปด้วยตะกั่วนะครับเพราะว่าเนื่องอาจจะด้วยตอนที่ผมเอาออกนะครับผมปาดหัวบัตรกีไม่ชะนะครับมันก็เลยติดเศษตะกั่วไปบนหัวนะครับผมก็เลยเอาตัวของผมให้แต่ว่าตัวของผมใช้ตัวใหม่ที่ผมเพิ่งซื้อมาใส่เข้าไปนะครับที่ใส่ออกทดสอบไปแล้วนะเมื่อคลิปที่แล้วที่ผ่านมานะครับโอเคประมาณนั้นก็ EP นี้มีความเป็นไปได้นะครับเห็นไหมมันมีช่องนะครับมีช่องแต่ว่าเทคนิคนี้จะใช้ได้กับขาที่ไม่สำคัญนะแล้วก็จะใช้ไม่ได้ทุกเคสเสมอไปนะครับเขาเรียกว่าลองดูก่อนลองดูไม่เสียหายถ้าได้ก็ดีถ้าไม่ได้ก็ไม่เสียหายก็ยังได้เจอคำตอบว่า MCU เสียจะได้บอกลูกค้าได้ว่า MCU มันเสียนะครับอะไรแบบนี้นะครับแต่ตัวนี้ MCU เขาลีกแต่เราสามารถชดเชยกระแสไฟฟ้าเข้ามาได้นะครับชดเชยมาที่50โอห์มไหลไป37โอห์มยังเหลืออยู่ในระบบอยู่ประมาณนึงนะครับจึงเกิดค่าแรงดันขึ้นได้เราไปดูค่าแรงดันเดี๋ยวผมเปิดเข้ามานะเปิดปั๊บนะครับเปิดแล้วนะครับใช้งานได้เปิดแล้วเราไปวัดแรงดันดูว่าไอ้เจ้าแรงดันที่หลังจากที่มันช็อตมันหายไปเนี่ยมันเหลือกี่โวลต์นะครับก็วัดที่ตรงนี้เลยนะครับ
วัดที่เจ้าหลังตัวต้านทานตัวนี้ก็ได้เหลือ 1.2 เห็นไหมครับเห็นไหมจากปกติเหลือ0เลยนะตอนเนี้ยไฟเข้ามา3โวลต์นะครับเหลือ 1.2 เพราะอะไรส่วนหนึ่งของ 1.2 เนี่ยมันไหลลงกราวไป38โอห์มแล้วแต่จริงๆนะครับมันจะต้องโผล่3โวลต์เป๊ะๆแหละนะครับแต่เนื่องจากว่ามันรั่วลงกราวไปด้วยไงครับมันก็จะกลายเป็นเหมือนวงจรโวลต์เตจดีไวเดอร์ถ้ามองเนี่ยผมปิดนะครับถ้ามองเนี่ยนะครับการช็อตตรงเนี้ยนะครับมันก็เปรียบเสมือน R2 นะครับถ้าเขียนก็จะเป็นแบบนี้นะครับตรงนี้37โอห์มใช่ไหมครับตัวต้านทานมันช็อตกราวอยู่นะครับแบบนี้นะค่าตรงนี้ก็เปรียบเสมือน R2 เท่ากับเท่าไหร่ครับ R2 37โอห์มนะครับ37R นะแล้วก็ความต้านทานตัวนี้เปรียบเสมือน R1 นะครับR1 เท่ากับเท่าไหร่ครับ50โอห์มนะ50R ส่วนตรงนี้เราเรียกว่าซัพพลายซัพพลายก็คือ3โวลต์3โวลต์บวกคราวนี้กระแสคงเหลือที่อยู่ขา11เนี่ยมันก็คือตำแหน่งของโวลต์เตจดีไวเดอร์ก็เข้าสูตรเลยเราจะได้เหลือรู้ว่าแรงดันตกค้างตรงนี้เท่าไหร่นะครับเข้าสูตรแบ่งแรงดันเลยนะครับ R2 37โอห์มหารด้วย R total R total ก็คือ R รวมก็เหลือ17ทั้งหมดที่ได้คูณ3เท่ากับเท่าไหร่ครับคิดเลยนะครับคำตอบที่ได้มันจะต้องได้ 1.2 เพราะว่าเราวัดอยู่เมื่อกี้มัน 1.2 ใช่ไหมครับโอเค37นะ37หาร87เท่ากับเท่าไหร่เอาทั้งหมดที่ได้คูณแรงดันที่เข้ามาคูณ3โวลต์ได้ 1.27 ก็เป็นไฮแล้วนะครับเห็นไหมเป็นการชดเชยกระแสไฟฟ้าทุกอย่างเนี่ยมีคำตอบหาคำตอบได้นะครับลองดูอีกทีนะว่าได้ 1.27 หรือเปล่านะครับเปิดนะครับเปิดปั๊บเปิดได้นะครับได้แล้วนะครับวัดครับวัดนิดนึงนะครับวัดตรงนี้ก็ได้นี่ได้ 1.27 ไหม3 2 1 1.269 ตรงเป๊ะเลยครับตรงเป๊ะไม่มีผิดเลย 1.2 ก็เป็นไฮ MCU ก็เปิดการทำงานได้ผลลัพธ์ที่ได้คือป๊าบเนี่ยแอมสูงเตือนป๊าบแต่ว่ามันจะทำงานได้ดีเนี่ยมันจะต้องวัดกระแสวัดอะไรได้ด้วยนะครับเราก็จะต้องประกอบนะครับจากนั้นเราก็ประกอบนะครับทำให้สวยๆจากนั้นเราก็ประกอบกับแล้วก็ลองวัดกระแสดูโอเคนะครับเดี๋ยวเราไปทดสอบกันนะครับประมาณนั้นนะครับครับผมก็มาต่อกันนะครับผมได้ทำการใส่ตัวต้านทานนะครับผมก็วางแบบนี้เลยนะตัวต้านทานตัวเนี้ยนะครับผมจะบัดกีจากแรงจ่ายเลยนะครับตัวนี้เป็นบวกนะบวกเขาจะไม่ตัดกันอยู่แล้วเวลาที่เราหมุนสวิตช์ปิดเนี่ยนะครับเวลาเราหมุนสวิตช์ปิดเนี่ยตรงแบตบวกเนี่ยนะครับก็ยังต่อกับบวกอยู่เขาจะตัดแค่กราวนะครับตัดกราวออกจากกราวระบบนะครับตัวนี้เราเรียกว่ากราวแรงจ่ายตัวนี้เราเรียกว่ากราวระบบนะครับมันจะมีการตัดกันได้มันขึ้นอยู่กับการออกแบบของผู้ผลิตนะครับตัวนี้เป็นคล็อกนะครับคล็อกเนี่ยเวลาที่เขาทำงานเนี่ยนะครับเขาจะต้องใช้ CPU ในการส่งไฟให้ด้วยนะครับถ้าตัวใดตัวหนึ่งเสียนะครับคล็อกเสีย CPU ก็ไม่ทำงาน CPU เสียคล็อกก็ไม่ทำงานได้นะครับมันจะต้องมีรูปแบบของมันนะครับเป็นรูปแบบมาตรฐานผมบัดกีตัวต้านทาน50โอห์มมานะครับผมไม่มีตัวต้านทาน50โอห์มนะผมใช้การขนานกันนะครับใช้ตัวใหญ่หน่อยนะครับเขาจะได้ทนความร้อนได้แต่ว่ากระแสไหลตรงนี้นะครับได้ระดับมิลลิแอมมันก็จะไม่ร้อนนะครับหุ้มฉนวนแล้วก็บัดกีข้ามไปเลยเดี๋ยวก็จะแต้มกาวให้นิดนึงนะครับแต้มกาวเป็นกาว UV นะครับยึดตรงนี้นิดนึงนะครับยึดนิดเดียวนะครับเอาแค่ตึงๆนะครับเอาแค่ให้เขาตึงๆนิดนึงนะครับไม่ให้เขาดิ้นเวลาที่ลูกค้าเอาไปใช้เนี่ยบางทีมันจะตกจะหล่น
อะไรแบบนี้นะครับตรงนี้นะครับก็บัตรคีย์เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเรามาทดสอบกันเลยนะครับนี่ยังไม่ได้ทดสอบนะครับก็เดี๋ยวเราจะทดสอบกับฐานเลยนะครับผมบัตรคีย์ตรงนี้เข้าเรียบร้อยนะครับอันนี้ของลูกค้าเลยนะถ้าเกิดเราใส่ฐานเนี่ยนะครับฐานเนี่ยจะลงขั้วลบตรงนี้ขั้วบวกตรงนี้นะครับเวลาที่เราปิดเปิดเนี่ยนะครับระบบมันจะเปิดพร้อมกันหมดนะครับคิดว่ามันน่าจะทำงานได้เดี๋ยวเราไปประกอบเลยนะเก็บแบบนี้เลยนะครับตัวนี้ก็พยายามนะครับหาทางออกนะครับคิดว่ามันน่าจะมีช่องอยู่นะครับก็พยายามกู้คืนให้ได้นะครับเพราะว่ามันลีกนะครับมันลีกนะลีกแต่ว่าไม่ใช่ขาไฟเลี้ยงนะเป็นขาสั่งงานนะครับตัวนี้นะผมปิดอยู่นะครับปิดแล้วนะเดี๋ยวใส่ฐานเลยนะครับลองดูนะฐานขั้วลบนะครับปั๊บฐานขั้วบวกนะครับปั๊บหงายมาเปิดได้ไหม3 2 1ปั๊บเรียบร้อยนะครับวัดไฟได้ด้วยเปล่าเดี๋ยวต้องดูนะครับวัดไฟได้ด้วยไหมเปิดได้แล้วนะครับคืนชีพได้นะครับตัวเดิมของลูกค้าเลยนะครับตัวนี้วัดดูนะครับเดี๋ยววัดไฟดูมีรอยบินนะของลูกค้ามีรอยบินนะลูกค้าบอกว่าวางใกล้ไม้ช็อตยุงนะครับวางใกล้ไม้ช็อตยุงก็ว่าไปตามนั้นนะครับเปิด power supply มาเดี๋ยวผมจะวัดไฟนะครับวัดไฟที่สายนี้นะตรงนี้มันเป็น AC อยู่นะเลือกนิดนึงนะครับเลือกเป็น DC นะครับจับ6 โวลต์นะครับได้อยู่นะครับ6 โวลต์นะเพราะว่าตรงนั้นมัน6 โวลต์นะครับได้นะครับได้6 โวลต์นะครับนี่ตรงนะตรงอยู่นะครับปรับขึ้นอีกนะครับเราต้องวัดกระแสด้วยนะครับปั๊บ8.7ได้นะครับได้โดยประมาณนะตรงนะครับตรงจับกันกลายเป็น0 โวลต์นะครับตรงนะปั๊บนะครับเรียบร้อยนะครับตรงนะครับ8 โวลต์นะครับวัดได้เดี๋ยววัดกระแสไฟฟ้านิดนึงนะครับต้องวัดกระแสผมเหลือแต่หลอด24นะครับเดี๋ยวจะได้ไปซื้อหลอด12 โวลต์มาหลอด12 โวลต์ของผมมันขาดไปนะครับเดี๋ยววัดแรงดันได้แล้วเราจับกระแสนี่แตกมาเลยนะของลูกค้ามันแตกเองนะนี่ครับเนี่ยน่าจะเก็บไว้นานจนผุนะครับเนี่ยแตกนะครับเนี่ยนี่เพิ่งเสียบครั้งแรกเองนะครับเนี่ยบางทีมันมีสปริงนะครับเขาค่อนข้างเวลาเนี่ยน่าจะไม่ค่อยได้เสียบด้วยนะครับหรือไม่เวลาลูกค้าใช้เนี่ยผมว่าเขาน่าจะใช้สายตัวอื่นแน่เลยเวลาที่เราเอาขึ้นนะครับต้องค่อยๆหมุนแบบนี้หมุนนะครับหมุนขึ้นค่อยๆเขาหน่อยเขาแตกนะครับเขาผุเองนะตัวนี้นะครับน่าจะแตกนานแล้วนะพลาสติกมันผุได้เดี๋ยวเราวัดกระแสไฟฟ้าก่อนนะครับกระแสไฟฟ้าเวลาวัดก็เลื่อนขึ้นมาที่60 แอมป์เลยนะครับตรงนี้เขาเรคคอมเมนต์ว่าเป็นบวกนะครับตรงนี้นะเราจะต้องเอาด้านบวกที่มันไหลเนี่ยให้เข้าไปตรงนี้นะครับเราจะต้องทำแบบนี้นะครับด้านนี้มันเป็นบวกนะเราจะต้องทำแบบนี้นี่ด้านบวกนะเท่าไหร่ 0.4 แอมป์นะครับถูกต้องนะครับ 0.4 ตรงเป๊ะเลยนะครับก็ค่อนข้างตรงนะครับผมปรับแรงดันขึ้นนะครับกระแสมันจะต้องขึ้นด้วยถ้ากระแสขึ้นก็จบแล้วกระแสขึ้นนะครับกระแสขึ้นนะครับ
กระแสลดนะครับวัดกระแสนะครับได้กระแสเหลือศูนย์ไหมผมปรับแรงดันลดลงจนเหลือ0 โวลต์กระแสเหลือ0นะครับจบแล้วติดลบด้วยนะครับแรงกระแสเพิ่มขึ้นนะครับผมหมุนไฟขึ้นนะครับเนี่ยตอนนี้กระแสยังไม่มานะผมปรับสุดนะครับผมปรับลดลงสุดผมค่อยๆปรับแรงดันขึ้นนะครับหลอดไฟจะสว่างกระแสไฟฟ้าก็จะค่อยๆขึ้นนะครับเนี่ยหลอดไฟสว่างแล้วแดงแล้วเป็นหลอด24นะครับหลอด24เขาจะกินกระแสน้อยนะครับที่แรงดัน12โวลต์เนี่ยเขาจะทำแค่ครึ่งเดียวนะครับเขาทำงานแค่ครึ่งเดียวที่แรงดัน12โวลต์นะครับหมายความว่าถ้าเราอยากจะให้เขาทำงานเต็มที่เนี่ยเป็นหลอด24ก็ต้องป้อนแรงดัน24มาจะกินประมาณ1แอมป์นะครับหลอดนี้เป็นหลอด25วัตต์กระแสไฟฟ้าวัดได้นะครับก็ถือว่าเรียบร้อยแล้วงานเรานะครับปิดนะครับปิดก็เหลือ0นะครับเรียบร้อยแล้วนะครับตัวนี้นะไปดูงานกันนะครับก็เดี๋ยวเราไปถมกาวนะครับถมกาวนิดนึงนะครับเพราะว่ากันมันหลุดนะครับเพราะว่าตัวนี้มันก็มีน้ำหนักขึ้นมานะครับตัวนี้นะเดี๋ยวเรามาอธิบายกันนะครับสรุปนะครับก็คือจากนั้นเราก็ใช้ R1 เนี่ยชดเชยกระแสไฟฟ้าเข้ามา50โอห์มจากเดิมเนี่ยที่กระแสไฟฟ้าเนี่ยที่มันวิ่งเข้ามาเนี่ย 1K เนี่ยมันไม่พอมันไหลลงกาวไปแล้วนะครับมันก็เลยไม่มีแรงดันที่ไปเปิดการทำงาน MCU ข้างในนะครับเราต้องชดเชยด้วยกระแสไฟฟ้า50โอห์มเข้ามา MCU ก็เปิดการทำงานขึ้นได้ก็ถือว่าเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวผมไปถมกาว UV นะครับก็ถือว่าเรียบร้อยนะครับตัวนี้นะครับถือว่าเป็นความรู้ใหม่เลยนะครับความรู้ใหม่ของผมเลยนะครับเรื่อง MCU นะครับค้าสั่งงานเนี่ยตอนแรกเนี่ยผมว่าผมจะแทงไฟ3โวลต์เข้าไปมันก็จะกินกระแสลงกาวไปเลยครับแต่ว่ามันช็อตยังไม่ลงศูนย์นะมันช็อต38โอห์มผมว่ามันน่าจะมีช่องที่เราจะชดเชยกระแสไฟฟ้าเข้าไปเพราะว่าตอนที่ผมตรวจซ่อมเนี่ยเห็นช็อตเนี่ยตอนที่มาถึงวาระหนึ่งเนี่ยก่อนที่ผมจะแทงไฟเนี่ยมันมีแวบหนึ่งเข้ามาความรู้ในสมองเนี่ยก็แวบเข้ามาหลายระบบมากเราน่าจะชดเชยกระแสไฟฟ้าให้ได้นะครับด้วยการชดเชยกระแสไฟฟ้าด้วยกฎของโอห์มเนี่ยชดเชยเข้ามาเพิ่ม50โอห์มจากแหล่งจ่ายเลย50โอห์มเข้ามามันน่าจะมีกระแสไฟฟ้าคงเหลืออยู่บ้างที่จะเข้าไปเปิดการทำงานได้ถ้า MCU เขาไม่ได้เสียจุดที่สำคัญนะครับตัวนี้วางไว้ใกล้ไม้ช็อตยุงนะครับไม่แน่ว่าอาจจะโดนขึ้นความถี่นะครับประมาณนั้นโอเคก็ถือว่าเรียบร้อยนะครับวัดกระแสไฟฟ้าได้ถึงขั้นลงทุนซื้อมิเตอร์ใหม่มาเลยนะผมตัวนี้เป็นของลูกค้าตัวใหม่ผมเนี่ยนะครับเดี๋ยวผมให้ดูนะครับผมได้ถมกาว UV ไปแล้วนะครับเรียบร้อยนะครับก็เพิ่มความยึดเกาะนะเพิ่มความเรียบร้อยนะครับไปลุยกันเลยนะครับไปลุยกันเลยนะครับประกอบส่งคืนลูกค้านะครับปิดงานนะครับปั๊บนะครับในการซ่อมงานอะไรแบบนี้นะครับก็คือว่าความรู้นะครับต้องใช้ครอบคลุมนะครับหลากหลายเป็นพื้นความรู้เดิมที่มีนะครับอาจจะด้วยการสั่งสมประสบการณ์มานะครับเวลาในการศึกษาอย่างต่อเนื่องยาวนานนะอิเล็กทรอนิกส์นะครับอิเล็กทรอนิกส์เป็นเรื่องของความต่อเนื่องยาวนานนะครับการความรู้ความเข้าใจฝึกฝนนะครับกล้าเผชิญปัญหานะครับเราก็จะสามารถแก้ไขปัญหางานได้นะครับแก้ไขปัญหาวงจรที่ซับซ้อนได้นะครับเรียบร้อยนะครับจบนะครับนี่ของผมนะครับตัวนี้ของผมที่เพิ่งซื้อมานะครับก็เพราะว่ามันมีจุดหนึ่งที่ผมสงสัยนะครับผมก็เลยซื้อมานะครับ
ก็เป็นไปตามที่ผมคาดนะครับตอนแรกผมว่าผมจะแทงไฟนะครับแต่ผมไม่เอาดีกว่าผมเห็นช่องโหว่นะครับถ้าแทงไฟเนี่ยนะครับวงจรที่ช็อตมาก็จะร้อนไปเฉยๆแต่นะมันมีวิธีการแฮกนะครับการแฮกหรือการเทคนิคบางอย่างนะครับซึ่งเราอาจจะต้องใช้ความรู้เนี่ยหลายด้านนะครับวิชาที่สำคัญนะครับของการแก้ไขปัญหาวงจรเหล่านี้นะครับเนี่ยวิชาที่สำคัญนะครับของการแก้ไขปัญหาวงจรเหล่านี้นะครับใช้วิชาเดียวเนี่ยไม่ได้นะครับต้องใช้วิชาที่หลากหลายนะครับวิชาคณิตศาสตร์ตรรกศาสตร์วิชาธรรมะนะครับวิชาเรื่องอิเล็กทรอนิกส์ไฟฟ้านะครับเรื่องพื้นฐานเรื่องขั้นสูงก็ต้องมีหมดนะครับเรียบร้อยตัวนี้ตัวของผมนะครับตัวนี้ของลูกค้าเรียบร้อยแล้วปั๊บนะครับก็เดี๋ยวส่งคืนนะครับก็น่าจะใช้งานได้แล้วประมาณนั้นนะครับเปิดนะครับวัดโอห์ม0 โอห์มไดโอดย่านไดโอดนะครับอันนี้ย่านโอห์มปกติย่านออโต้อันนี้เป็นนาโนนะครับความจุ 4ตัวนี้เป็นโอห์มปี๊บโอห์มปี๊บใช้ได้ย่านโอห์มปกติปั๊บนะครับวัดโวลต์นะครับปรับเป็น AC MCU ทำงานได้ประมาณนี้แจ่มเวลาออกนะครับรุ่นนี้ต้องค่อยๆเอาออกนะครับเขาค่อนข้างตึงนะครับค่อนข้างตึงค่อยๆบีบออกแต่เจ้าขั้วตรงนี้นะครับมันแตกนิดนึงเนี่ยไม่เป็นไรนะครับมันสำคัญอยู่ที่ข้างในต่างหากนะครับเราสามารถแกะทำความสะอาดได้โอเคประมาณนั้นโอเคคลิปนี้ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับน่าจะมีหลายตอนเลยแหละนะครับก็ใครเดินทางมาถึงจุดนี้นะครับก็ยินดีด้วยนะครับความรู้เต็มๆนะครับก็คลิปนี้ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกท่านนะครับสวัสดีครับขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วกดติดตามนะคะ ขอบคุณค่ะ